วัสดีครับผมนายธีรนันท์ สิทธิบำรุงสาขาวิชาวิศวกรรมคอมพิวเตอร์ปี 3วันนี้จะมาพรีเซนต์ระบบควบคุมมอเตอร์ผ่าน Wi-Fi นะครับวัตถุประสงค์นะครับคือต้องการเปิดปิดมอเตอร์จากระยะไกลครับด้วย Wi-Fi ฮาร์ดแวร์นะครับฮาร์ดแวร์ก็จะมีบอร์ดนะครับ ESP8266 นะครับแล้วก็บอร์ด Arduino แล้วก็ดีเลย์แล้วก็มอเตอร์ครับหลักการทำงานนะครับใช้โทรศัพท์มือถือครับเชื่อมต่อผ่าน Wi-Fi ครับแล้วก็นี่ครับนี่คือตาแอปครับก็วิธีการทำงานก็ง่ายๆนะครับกดปุ่มครับมันจะมีออฟกับออนนะครับกดเนี่ยครับถ้ากดปั๊มน้ำก็จะทำงานครับแล้วก็จะลดน้ำครับประโยชน์นะครับคือไม่ต้องเดินทางไม่ต้องเดินไกลครับเวลาไปจะเปิดปิดครับขอบคุณครับ